ของฉันครูตุ่นนางดารุณีขวางรำสกุลเดิมคมขุนทดชีวิตในวัยเด็กของครูตุ่นเกิดในตระกูลชาวนาเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2497 ที่บ้านเลขที่ 74 บ้านสีจานมีคุณพ่อพุทธและคุณแม่ทิมคมขุนทดให้การสั่งสอนอบรมเลี้ยงดูในวัยเด็กได้เห็นความยากลำบากของชีวิตชาวนาตั้งใจไว้ว่าโตขึ้นจะต้องรับราชการให้ได้ชีวิตวัยเรียนเริ่มเรียนหนังสือครั้งแรกที่โรงเรียนรัฐราชรังสรรค์จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7จากนั้นไปสมัครเรียนต่อที่โรงเรียนสุรานารีวิทยาจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3สอบเรียนต่อได้ที่วิทยาลัยครูนครราชสีมาและได้รับวุฒิประกาศนียบัตรการศึกษาจากนั้นคัดเลือกเรียนต่อระดับปกศสูงวิชาเอกคณิตศาสตร์และเรียนต่อระดับปริญญาตรีภาคเสาร์อาทิตย์ได้วุฒิการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกคณิตศาสตร์ชีวิตวัยทำงานสอบคัดเลือกเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 ชีวิตครูเริ่มต้นที่วัดหนองคูเพราะขณะนั้นโรงเรียนไม่มีอาคารเรียนและเพิ่งเปิดเรียนได้เป็นปีที่ 2ต้องอาศัยศาลาวัดหนองคูทำการสอนวันหยุดพิเศษของโรงเรียนก็คือวันที่มีการจัดงานศพแล้วมาเรียนชดเชยในวันหลังชีวิตครูที่วัดหนองคูมีความสุขมากครูกับนักเรียนสนิทสนมเหมือนพี่น้องกันเพราะอายุไม่ห่างกันมากนักเริ่มรับราชการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 มีครู 8 คนนักเรียน100 กว่าคนจนถึงปีพุทธศักราช 2558 โรงเรียนขามทะเลสอวิทยามีครูเกือบ 70 คนมีนักเรียนกว่า 1,000 คนได้เฝ้ามองโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาที่โตวันโตคืนอย่างช้าๆแต่มั่นคงเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปบรรยากาศภายในโรงเรียนร่มรื่นสะอาดสวยงามสิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดของครูตุ่นคือพายเรือส่งลูกศิษย์ถึงฝั่งรุ่นแล้วรุ่นเล่าและดีใจที่สุดคือลูกศิษย์เหล่านั้นได้กลับมาเป็นคุณครูและบุคลากรของโรงเรียนถึง 17 คนด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับดาบตำรวจอุดมขวางรำข้าราชการบำนาญและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลขามทะเลสอไม่มีบุตรรับอุปการะเลี้ยงดูหลาน1 คนคือนายทรงภพคมขุนทดชีวิตหลังเกษียณพักผ่อนอยู่ที่บ้านดูแลครอบครัวและสุขภาพช่วยเหลืองานชุมชนงานที่ทำเป็นประจำคือกองทุนหมู่บ้านสีจานกองทุนออมทรัพย์หมู่บ้านสีจานและยินดีอย่างยิ่งที่จะช่วยเหลืองานที่โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาเมื่อมีโอกาสและมีความสามารถที่จะทำได้และจะทำด้วยความเต็มใจอาจารย์ดารุณีคนนี้ที่ศิษย์รักเพราะท่านมักคิดดีวิธีสอนคิดวางแผนหาวิธีมีขั้นตอนใช้ศิษย์เป็นอุปกรณ์ในการเรียนตั้งโจทย์คำถามตามชื่อศิษย์ในวิชาคณิตคิดปรับเปลี่ยนดึงความสนใจให้เด็กได้ภาคเพียรตั้งใจเรียนบรรลุผลจนได้ดีพี่ตุ่นดารุณีคนนี้ที่เฮฮามีจิตใจหันษาอยู่เนืองนิดเมื่อพวกเราเคร่งเครียดในภารกิจพี่ก็คิดหาทางช่วยด้วยไมตรีพี่คอยให้กำลังใจไม่ขาดเกินโดยเฉพาะเรื่องเงินตัวสำคัญนี้ให้ปันผลแล้วพาเที่ยวกันทุกปีพี่ตุ่นคนนี้ดีจริงๆแม้จะเนิ่นนานยังรักเธอตราบนาน